ขั้นตอนในการทำมาตัวในบ้านใหญ่ใหญ่ปีแล้วมันรู้จักไปนอนอยู่ตรงนั้นหาที่หนาวไม่หลับหาตัวละไปเลี้ยงกันละได้บุญแล้วมาหาอยู่แล้วเฮาแล้วดีๆกันได้หมาเลี้ยงเราบัดนี้โซนมันหนาวเลยน่ะในอุปการะฉันก็ว่าคิดว่าอันที่เพิ่นไปมูลนิธิเห็นเด็กน้อยหมาร้องมาสั่นก็เลยเมื่อคืนนี้เช้านี้ได้ยินแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อเช้าก็เลยบอกให้ลูกกันระบาดมันกินเขาอ้วนกินมันเรียกว่า3 มือว่าเขาจะมาเอามันเหม็นเนาะปากเปิดมันนะมันต้องกินด้วยมาถ้ามีอย่างเราที่เป็นตาหาเท่าหนังมันเราไปเลี้ยงนะมาหาโอ้ยจะมาคนไหนดวงเนี้ยมันถึงขาดดวงบ่ห้องบ่หิเลยเนาะซื่อๆสั่นเงียบหนาวสั่นมากๆเป็นติดข้อนิ้วอ่ะติไม่รู้ตัวหลงมานี่ก็กี่วันแล้วล่ะตกมานี่กี่วันแล้วล่ะดิ